ขนำเป็นกระท่อมชั่วคราวที่ทำด้วยไม้ไผ่หรือวัสดุธรรมชาติอื่นๆมักพบในชนบทหรือบริเวณที่ห่างไกลโดยมักจะใช้เป็นที่พักอาศัยชั่วคราวของแรงงานหรือชาวสวนที่เข้าไปทำงานในพื้นที่นั้นๆหรือใช้เป็นที่พักอาศัยของสัตว์เลี้ยงและเรื่องราวสุดหลอนก็เกิดขึ้นนับต่อแต่นี้ไปปอนเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในตัวเมืองเขานั้นชอบท่องเที่ยวผจญภัยแนวธรรมชาติมากๆและเขามักจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับขนำผีสิงจากชาวบ้านอยู่เสมอซึ่งขนำที่ว่านั้นตั้งอยู่บนเขาบรรทัดทางภาคใต้ของประเทศไทยชาวบ้านเล่าให้ปอนฟังว่าขนำหลังนั้นมีผีสิงอยู่ซึ่งน่าจะเป็นผีของลุงสมชาวบ้านที่เดินทางผ่านไปมามักจะเห็นลุงสมนั่งรับมีดอยู่ใต้ถุนขนำและแกมักจะชอบร้องเพลงไปด้วยชาวบ้านต่างก็รู้กันดีว่าลุงสมนั้นแกถูกฆ่าตายเมื่อหลายเดือนก่อนลุงที่ชาวบ้านเห็นนั้นคือผีลุงสมแน่นอนวันหนึ่งปอนได้ตัดสินใจที่จะไปพิสูจน์ขนำผีสิงหลังนั้นด้วยตัวเองเขาขับรถไปตามเส้นทางที่ชาวบ้านบอกจนกระทั่งมาถึงป่าละเมาะแห่งหนึ่งเขาพบขนำหลังเล็กๆตั้งอยู่กลางป่าปอนเดินเข้าไปใกล้ขนำหลังนั้นเขาเห็นขนำนั้นเก่าและดูทรุดโทรมมากมีใบไม้แห้งร่วงหล่นอยู่เต็มพื้นปอนจึงตัดสินใจเข้าไปข้างในขนำนั้นเขาเห็นภายในขนำนั้นดูสะอาดสะอ้านมากเหมือนมีคนอาศัยอยู่เป็นปกติหลังจากนั้นเขาค่อยๆเดินเข้าไปภายในขนำบรรยากาศเงียบสงัดเสียงลมพัดเบาๆอากาศเย็นมากจู่ๆปอนก็ขนลุกชันขึ้นมาทันทีเขารู้สึกกลัวแต่เขาก็รวบรวมความกล้าเพื่อที่จะสำรวจขนำทันใดนั้นปอนก็ได้ยินเสียงร้องดังมาจากด้านหลังของเขาเขาหันกลับไปมองปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ปอนรู้สึกกลัวมากขึ้นเขาจึงรีบวิ่งออกมาจากขนำทันทีเขาวิ่งออกมาจากขนำด้วยความกลัวหลังจากออกมาจากขนำได้ไม่ไกลนักเขาหันมองกลับไปทันใดนั้นเองปอนเขาก็เห็นลุงคนหนึ่งนั่งทำอะไรบางอย่างอยู่ใต้ถุนขนำเขาขับรถกลับบ้านด้วยความกลัวเขาเล่าเรื่องที่เขาเจอให้กับนัทซึ่งเป็นแฟนสาวของเขาฟังนัทฟังแล้วไม่เชื่อที่ปอนเล่าเลยเธอบอกว่าปอนน่าจะตาฝาดมากกว่าอีก2 วันถัดมาปอนจึงตัดสินใจกลับไปที่ขนำผีสิงนั้นอีกครั้งเขาตั้งใจว่าจะพิสูจน์ความจริงนั้นอีกครั้งเมื่อเขาเดินทางมาถึงบริเวณทางขึ้นไปขนำเขาก็มองเห็นลุงสมยืนอยู่แต่เขาไม่แน่ใจมากนักเพราะว่าระยะการมองไกลมากเขาจึงเดินขึ้นไปที่ขนำลุงสมเพื่อดูให้ชัดกว่านี้จนกระทั่งเขาเดินถึงชายคาขนำทันใดนั้นฟ้าก็มืดลงมีเมฆสีดำปกคลุมทั่วท้องฟ้าครู่เดียวฝนก็ตกเทลงมาอย่างหนักปอนจึงเข้าไปหลบฝนในขนำหลังนั้นบรรยากาศตอนนั้นมันช่างน่ากลัวมาก
ปอนเขาก็มองไปรอบๆขนำแต่ก็ไม่มีใครอยู่และไม่เจอลุงสมเลย แต่ด้วยบรรยากาศที่มืดครึ้มและฝนตกลงมาอย่างหนัก ก็ทำให้ปอนเป็นกังวลและหวาดกลัวมาก และฝนก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกเลย จนกระทั่งค่ำปอนเขาก็ยังกลับออกจากขนำของลุงสมไปได้ และฝนก็ยิ่งกระหน่ำตกลงมาอย่างต่อเนื่อง เขาก็ยังติดอยู่ที่ขนำหลังนั้น ผ่านไปครู่ใหญ่ฝนก็หยุดตก แต่กลับแทนที่ด้วยความมืดมิด แสงของกลางวันก็กำลังมืดลงเรื่อยๆ ทันใดนั้น ก็มีชายคนหนึ่งถือตะเกียงส่องสว่างเดินมาจากต้นไม้ใหญ่ ที่อยู่หลังขนำของลุงสมซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนัก ชายคนนั้นค่อยๆเดินเข้ามาที่ขนำ ปอนรู้สึกโล่งใจ ที่ยังมีคนอยู่แถวนี้ จนกระทั่งชายคนนั้นเดินมาถึงขนำพร้อมกับถือตะเกียงเพื่อส่องสว่าง และเดินมาหาเขา ปอนก็มองที่ชายคนนั้น ผ่านแสงสว่างของตะเกียง ปอนมองเห็นหน้าตาและเสื้อผ้าของชายคนนั้น เต็มไปด้วยรอยเลือด หน้าตาของเขาปูดบวมเขียวช้ำไปทั้งตัว หลังจากนั้นปอนจึงถามชายคนนั้น มาทำอะไรที่นี่ ชายคนนั้นตอบว่า เขาจะมานอนที่นี่ เพราะนี่เป็นขนำของเขาเอง ปอนตกใจมาก เพราะนั่น คือลุงสม ปอนตกใจกลัวเป็นอย่างมาก รีบวิ่งออกจากขนำท่ามกลางความมืดมิด เขาวิ่งหนีโดยไม่คิดชีวิตเลย ทั้งล้มลุกคลุกคลาน จนมาถึงท้ายหมู่บ้าน เสียงร้องด้วยความกลัวของปอนทำให้ชาวบ้านวิ่งมาดูเขา สุดท้ายเขาก็ได้เจอกับชาวบ้านและได้ช่วยเหลือเขาไว้ และใช้เวลานานมากกว่าที่ปอนนั้นจะตั้งสติได้ แต่กระนั้น เขาก็มีความหวาดกลัวและตัวสั่นอยู่ตลอดเวลา หลังจากนั้น ชาวบ้านก็นำตัวเขาส่งโรงพยาบาลทันที ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ครับ